เตารีดฟินดิบครับผมลูกค้าแจ้งอาการไอน้ำไม่ออกครับผมก่อนอื่นต้องเทสก่อนครับผมเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์ครับมีไฟแสดงสถานะติดนะครับผมก่อนอื่นต้องขอพูดก่อนนะครับว่าเตารีดฟินดิบนะครับที่เป็นปั๊มทุกตัวนะครับผมหน้าเตาจะต้องร้อนก่อนทุกครั้งนะครับไอน้ำถึงจะออกนะครับผมไม่งั้นไอน้ำไม่ออกนะครับปรับความร้อนให้สูงสุดก่อนครับรอสักพักครับผมเอามือสัมผัสที่หน้าเตาครับหน้าเตาไม่มีความร้อนเลยครับไฟกับพริบไม่หยุดเลยครับแกะดูสภาพภายในเครื่องนะครับผมตัวนี้คือหน้าเตาไม่ร้อนนะครับน็อต2ตัวนะครับด้านหลังนะครับข้างหน้าจะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับผมเป็นพลาสติกนะครับผมติดไว้อยู่นะครับผมแกะพลาสติกออกแล้วก็ขันในส่วนของตัวน็อตออก1ตัวนะครับด้านหน้านะครับผมแล้วเอาโครงข้างบนออกก่อนนะครับนี่คืออุปกรณ์ต่างๆภายในเครื่องนะครับผมพวกบอร์ดควบคุมต่างๆนะครับแล้วนี่คือสายและจุดจำต่างๆนะครับผมสายสีแดงนะครับผมเป็นไฟนะครับผมจ่ายมาจากบอร์ด power supply นะครับผมเป็นเอาพุทนะครับส่วนตัวนี้เป็นไฟ AC นะครับจำเพื่อเลี้ยงในส่วนของตัวบอร์ดนะครับทั้ง2เส้นเลยนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นไฟป้อนกลับนะครับเวลาสั่งงานนะครับจะป้อนไปที่ตัวปั๊มนะครับทำให้ปั๊มทำงานนะครับผมสายสีดำกับสีขาวนะครับบอร์ดต่างๆข้างในเครื่องนะครับตัวนี้บอร์ด power supply ครับตัวนี้เป็นบอร์ดคอนโทรลครับผมเราจะวัดไฟนะครับผมตั้งมิเตอร์ไปที่250โวลต์ AC นะครับเสียบปลั๊กไฟนะครับผมทำการเปิดสวิตช์ครับปรับความร้อนให้สูงสุดนะครับผมวัดไฟ AC นะครับไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวบอร์ดนะครับมีไฟมาปกตินะครับ220โวลต์ AC นะครับเราจะวัดไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับผมที่หน้าเตานะครับสายสีน้ำเงินและสายสีแดงนะครับผมตั้ง220โวลต์ AC นะครับตอนนี้มีไฟ220โวลต์มาปกตินะครับผมแสดงว่าตัวแผง power นะครับสามารถจ่ายไฟได้นะครับเราจะแกะรูในส่วนของตัวโทโมฟิลที่หน้าเตานะครับและตัวฮีตเตอร์นะครับผมที่ด้านหน้าเตานะครับประมาณ 90% ของเครื่องนะครับผมตัวโทโมฟิลที่หน้าเตาจะขาดนะครับตัวฮีตเตอร์ประมาณ 10% นะครับผมที่จะมีความเสียหายนะครับเราแกะโครงด้านบนออกนะครับผมจะเจอสายท่อน้ำนะครับทำการเอาสายท่อน้ำออกก่อนนะครับผมจะมีน็อตอยู่3ตัวนะครับผมทำการขันน็อตออกทั้ง3ตัวนะครับแกะโครงตัวครอบฮีตเตอร์ออกนะครับข้างในจะเจอตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่บนตัวฮีตเตอร์นะครับผมเราจะมาวัดในส่วนของตัวไฟนะครับตั้งมิเตอร์อยู่ที่250โวลต์ AC นะครับเสียบปลั๊กไฟนะครับผมในปรับความร้อนที่หน้าเตาให้สูงสุดนะครับผมสายมิเตอร์วัดเอาท์พุตนะครับที่จ่ายออกมาจากบอร์ด power นะครับผมมีไฟนะครับเราจะวัดในส่วนของตัวสายสีแดงนะครับที่ผ่านโทโมฟิลไปเลี้ยงที่ตัวฮีตเตอร์นะครับผมตัวนี้ไม่มีไฟ220โวลต์ผ่านมาที่ตัวขาฮีตเตอร์นะครับสรุปตัวนี้โทโมฟิลขาดนะครับผมจะทำการถอด
โทโมฟิลออกจากวงจรนะครับน็อต1 ตัวครับผมมีบักฟิลตัวนึงเนี่ยอันนี้คือตัวโทโมฟิลนะครับผมฟิลควบคุมอุณหภูมินะครับผมเราจะมาวัดในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับผมตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับผมวัดโอห์มนะครับตัวนี้ไม่มีความต้านทานเลยนะครับ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นเลยนะครับผมตอนนี้โทโมฟิลขาดนะครับอุปกรณ์ต่างๆข้างในเครื่องนะครับ ตัวนี้คือเทอร์มิเตอร์นะครับผมส่วนตัวนี้ฮีเตอร์หน้าเตานะครับตัวที่วงไว้นะครับเป็นขาฮีเตอร์นะครับส่วนตัวนี้เป็นโทโมฟิลนะครับผมส่วนตัวเป็นบอร์ดพาวเวอร์นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นคอนโทรลบอร์ดครับส่วนตัวนี้เป็นปรับความร้อนครับจะวัดในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับผมตั้งคูณ1นะครับผมเซ็กฮีเตอร์นะครับตัวนี้ฮีเตอร์ปกตินะครับไม่ขาดนะครับมีความต้านทานนะครับตั้งมิเตอร์คูณ 10K นะครับผมจะวัดในส่วนของตัวฮีเตอร์ครับมันมีการรั่วไหลลงกาวหรือเปล่านะครับจับที่ขามิเตอร์เส้น1นะครับแล้วจับที่ตัวโครงของตัวเครื่องนะครับตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับแสดงปกติครับตั้งมิเตอร์ R คูณ 1นะครับผมเราจะวัดในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับวัดโทโมฟิลนะครับผมเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับโทโมฟิลขาดนะครับผมเราจะถอดในส่วนของตัวเทอร์มิเตอร์นะครับออกจากวงจรนะครับเพื่อนำมาเทสนะครับผมตั้งมิเตอร์นะครับผมคูณ 10นะครับผม K นะครับปรับมิเตอร์ให้0นะครับผมเราจะนำมาวัดในส่วนของตัวเทอร์มิเตอร์นะครับผมจับขาทั้ง2ข้างนะครับผม NTC นะครับผมประเภทเทอร์มิเตอร์นะครับผมคุณสมบัตินะครับเปลี่ยนแปลงค่าตามอุณหภูมินะครับเราจะนำหัวแดงนะครับผมที่ร้อนนะครับผมมาเพื่อเทสนะครับเราจะจี้ไปที่ตัวขาของเทอร์มิเตอร์นะครับค่าความต้านทานจะต้องต่ำลงเรื่อยๆนะครับสังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับผมเมื่อเจอความร้อนค่าความต้านทานจะต่ำนะครับเมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงนะครับคือเราไม่ต้องใส่หัวแดงจี้นะครับผมเทอร์มิเตอร์ค่าก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับผมจนถึงจุดค่าที่ตัวเทอร์มิเตอร์กำหนดนะครับผมคือเทอร์มิเตอร์ดีนะครับถ้าเทสได้อย่างนี้ครับส่วนต่อไปเป็นปรับค่าได้นะครับผมจะวัดตัวนี้นะครับผมก็คือค่าสูงสุดนะครับของตัว R นะครับผมจะอยู่ที่ 500K นะครับถ้าได้ตรงปกติไม่สวิงก็โอเคครับอันที่2ที่เราวัดนะครับผมจะวัดการปรับความต้านทานนะครับจะต้องขึ้นลงตามที่เราปรับนะครับผมสรุปอาการเสียของเตารีดนะครับมีอุปกรณ์เสีย2ชิ้นนะครับผมตัวแรกนะครับคือตัวดีเลย์นะครับเสียคือหน้าคอนแทคของดีเลย์นะครับผมละลายติดกันนะครับทำให้ต่อวงจรไฟฟ้าไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์ตลอดนะครับทำให้ตัวฮีตเตอร์นะครับผมร้อนจัดนะครับผมเกินค่าอุณหภูมิที่ตัวเทอร์โมฟิลกำหนดนะครับทำให้ตัวเทอร์โมฟิลนะครับผมขาดนะครับผมตัวดีเลย์จะ
จะเป็นตัวที่วงไว้นะครับ ตัวสีขาวๆนะครับผมสามารถหาซื้อมาเปลี่ยนนะครับผมได้ตามร้านทั่วไปนะครับผมหรือตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับพวก Lazada Shopee นะครับผมมีขายนะครับ ส่วนรูปที่วงไว้นะครับคือตัวโทโมฟิลนะครับผมสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับผมที่ตัวโทโมฟิลจะมีค่าองศาที่กำหนดนะครับให้เปลี่ยนคู่กันนะครับผมดีเลย์และตัวโทโมฟิลนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับผมคนที่รู้แล้วก็เข้ามาดูหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับผมส่วนคนที่ไม่รู้ก็มาศึกษาได้ที่ช่องนี้เลยนะครับผมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ